Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 13th episode. Dito na nga ho ang penultimate episode sa patuloy natin na pagtutok. Dito lang yan sa LBC, as in sa Love by Chance. Kung maalala nga natin, binahagi nga ni Pete kay Tin kung ano nga ba yung mga pinagagawa ni Kan, di ba, kay Pete, yung katulad niya na hiningi ang phone number at syempre inalam ang parking lot hanggang sa nagkaroon na nga sila ng closer contact sa isa't isa at higit pa roon nakita nga rin natin na si A will have the beach trip for 3 days and 2 nights. And then, kinuwento din sa atin ni T nung previous episode hinggil sa masamang nakaraan nito kay Tul. At ano pa kaya ang naging kinahinatnan nun? Aba, ito na. Dahil umabot dun sa point na binilhan siya ng cellphone na ang tatak ay Samsung. Samsung yun. Pero ano nga ba yung huling sinambit ni Tin? It is of quote unquote, "Thank you for believing in me." Ayan. So by the way, Highway, simulan na natin kaagad-agad ang ating penultimate episode. Pero bago yan, kakain din ako while the reaction is ongoing. So by the way, Highway, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 13 sa LBC, Our Love by Chance. In 3, 2, and 1, let's hit it right now. เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ Okay. Oh, bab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 y. ไว้ครองจะไม่ขอให้โลกหยุดหมุนไปจะไม่ย้อนเวลา Oh, so by the way, Highway, narito yung food ko for this video. Ayan. This is chicken, sorry. This is chicken katsu. May store na malapit dito. So, yun. Na in fairness, salamat sa masarap nila mga pagkain lang. So, hello. And sa ipinag-orderan ko po ng pagkain sa nanonood kayo ng NS channel. Diba?จะไม่ขอสิ่งใดที่มีค่าจะไม่ขอทุกสิ่งที่ใครต่างต้องการไว้คว้าเรื่อยไปจะขโมยให้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันมองเห็นเป็นดวงดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทางฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันไม่นานหน่อยกอดฉันไม่นาน Ito na. แล้วปิดเทอมนี้พวกมึงไปเที่ยวไหนกันวะ พวกกูก็ไปทะเลกันดิถามได้ ทะเล ใช่ ทะเลที่ไหนอ่ะ ที่มึงไม่ได้ไปด้วยอ่ะ ที่ไหนอยากไปด้วย Oh, อ่ะ grabe. ไม่ได้ไปด้วย Ang damot. ไอที่ไปปะเนี่ยอ้วนไปมันก็ไม่รู้จักใครอึดอัดเปล่าๆวะ พี่ไม่ไปด้วยแหละ อึดอัดหรือมึงอึดอัดเพราะไอ้สันกันแน่สันอะไรวะ อะไรอ่ะ มาถ่ายรูปเป็นที่ลึกหน่อย
กูได้โทรศัพท์มาใหม่ ว้าว ไอโบก็จะไม่ได้ไปแล้วเฮ้ยมึง ใหญ่มากอ่ะ อะไรกันอ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายไว้ดิโทรศัพท์ใหม่กู มา เอ๊ะทำไมเหรอ มึงถือ นี่หมุนกล้องนี่ไง หมุนกล้อง อันนั้นมันหมุนโทรศัพท์ ไอโบกดด้วย ฮะ มันชัตเตอร์ตรงนี้ได้ ไหนน่ะ มึงดูปุ่มกด ดู O, tayo yung Samsung din yan. น่า perfect Para naki-selfie na rin ako. คืนได้แล้ว ไม่ได้ ซื้อเองถ่ายด้วยอื่นกั ขอน ปากกานะ ปากกากูก็ต้องใช้ไม่ได้ มึงดูดิรถผ่านเลยอ่ะ หัวไม่ซิ่งอ่ะ รวมกันแล้วไปซื้อเครื่องใหม่ Tapos nagbukas talaga yung no, yung kotse, no. Ay, tulala, kasalanan ba? Pa. Mẹ แม่ออกไปทำงานแล้วอ่ะ พี่มีอะไรจะถามครับต้าต้องโทรคุยกับเพื่อนที่ฝรั่งเศสอ่ะต้าขอตัวขึ้นห้องก่อนนะ Oh. Sa France ba talaga yan? Alam mo, I've been wondering, bakit naiilang siyang kausapin? Diba? Ni Tar. Ako. Sumugod na siya. Pa! Pa! Ano? ใครให้พี่ตั้มเข้ามาป้าเรามีเรื่องต้องคุยกันแต่ต้าไม่มีออกไปได้ละต้าจะปิดบังพี่ทำไมวะพี่รู้นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะแต่ต้าไม่ยอมบอกพี่อ่ะพี่ตั้มพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะต้าไม่เข้าใจแต่ก็ออกไปได้ละต้าพี่ต้าปิดบังทำไมวะมีอะไรก็บอกดิพี่ได้ช่วยได้พี่ตั้มช่วยอะไรป้าไหมครับทำไมพี่ช่วยไม่ได้วะ Oo nga, ป้า bakit? ลองบอกกันดิ Mahirap ba yung senaryo mo kaya hindi siya makakatulong sa'yo? ต้าทำไมต้าบอกไอ้ทางกับไอ้ไทยได้วะแต่ต้าบอกพี่ไม่ได้อ๋อนี่ต้ากับไอ้ทานอยู่ใช่ปะพี่ตั้มพี่พูดไม่รู้เรื่องละ Yun lang. พี่จะบอกอะไรให้นะบอกที่ต้าอยากกลับไปหาไอ้ทานมากแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกลับมาหาต้าหรอกเฮ้ยนั่ง Teka lang, Tam. Tam, no. No, baka, naku. Tam, alam mo may trauma pa yan, batang yan, ha? Oh my gosh. อย่ามาดูถูกต้าทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ Naku. เอาไป My gosh, Tam. Bakit mo ginawa yun? Kahit hindi niya kayang sagutin, intindihin mo na lang. Tapos ako din yung sabi, di ba nung last time na, dapat sabi yun ni Tar, kay Tam, ganyan. Diba? Ito yung naging outcome ng mga sinabi ko rin siguro na. Naku, tuloy na nga tayo.
You never know the pain of that person before. So you don't have to, alam mo sa Tagalog, wag mong pilitin yung tao. 'Di ba? Nako.พี่ตั้มอย่ามารักคนอย่างต้าเลยถ้าขอโทษขอบคุณนะพี่ตั้มNako. Kasi ก็มาถึงอันดับ2ของหนุ่มหล่อที่สาวๆหลายคนอยากออกเดทด้วยมากที่สุดคะแนนฉิวเฉียดกับอันดับ1ของเราไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดซึ่งเหตุผลคงไม่พ้นว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีภรรยาแสนสวยที่เป็นตัวเป็นตนแล้วเพราะว่าก็ยังไม่อาจหลุดโผจากการเป็นชายหนุ่มในฝันสำหรับสาวๆทุกคนได้ซึ่งอันดับ2ที่เรากำลังกล่าวคือตุลเมธฐานัสนี่มันพี่ชายตินแท้ๆเหรอวะหน้ามันคนละแนวกันเลย tama. Hindi sila magkamukha. ระยะ3 Magkapatid ล sila. งโลกคนนิสัยไม่ดี เห็นหน้าแล้วอยากต่อยหน้าจริงเลย Paano mo susuntukin? Sige. ไม่สนครับไม่สน โอ้ยไม่สนไม่แคร์ไม่ตอบด้วยมึงจะตื้ออะไรกูนักหนาวะปิดเสียงก็ได้ Magre-reply ka pa rin naman dyan, di ba? Kahit ano mangyari, magre-reply ka pa rin dyan, huwag kang ano. Kasi marupok ka rin naman. Ano ka? ไอตินนี่มึงขู่กูอยู่เหรอ Bakit naman siya ano? Ba't ka naman niya pagbabantaan? Ayun na. Tumawag. ฮัลโหลมีอะไรมึง ทำไมไม่ตอบ กูไม่ได้ไม่ตอบกูไม่เห็น เมื่อ5 นาทีก่อนเพิ่งเปลี่ยนรูป ก็กูเปลี่ยนรูปแล้วก็วางโทรศัพท์ทิ้งไว้อ่ะ แต่ฉันทักนายไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว Nako. มีอะไรก็พูดมาเถอะกูไม่มีเวลาคุยกับมึงเยอะหรอกกูต้องมาเล่นกับหมากูอีกนะ รู้ไหมพฤติกรรมแบบเนี้ยแปลว่าหนีหนี เฮ้ย กูไม่ได้หนีหนี้นะเว้ยคนอย่างไอ้คีรากรอ่ะไม่เคยหนีหนี้ใครแล้วเนี่ยยังไม่ถึงสัปดาห์เลยมึงจะมาหาว่ากูหนีหนี้ไม่ได้นะเว้ย นายทำตัวให้ฉันคิดแบบนั้น แล้วจะให้ทำไงอ่ะมึงว่ามาดิ บอกแล้วจะทำเหรอ ทำมึงบอกมาดิ ดีงั้นต่อไปนี้ตื่นเมื่อไหร่ต้องไลน์มาบอก ฉันทักไปต้องตอบภายในชั่วโมงนั้นและถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่ฉันจะถือว่านายหนีหนี้
Nako. ได้ งั้นต่อจากเนี้ย ทุกเช้าอ่ะ กูจะส่งสวัสดีตอนเช้าไปหามึงคนแรกเลย Promise yan ah. แถมให้ก่อนนอนอ่ะ กูจะส่งสติกเกอร์หวานๆให้มึงด้วย พอใจยังอ่ะ ฉันโทรมาบอกแค่นี้แหละหวังว่านายจะรัก Nako! Wala ka nang magagawa. มึงหลอกกูอีกแล้วอ่ะ Siyempre, โอ้ย ibang kamandag ng isang ng isang tin. รับปากกับมั่วซั่วมึงทำได้ปะเนี่ย โอ้ Wala ka nang magagawa, oy. At mag-ingay ka pa dyan sa bahay niyo.แคนมึงนี่มันโง่จริงๆเลย ไอ้ตินก็ใช้รูปโปรไฟล์มันนี่หว่า รูปนี้ดิ ที่ไอเลมันอยากได้อ่ะ ไอเลพี่ได้รูปไอตินแล้ว ไม่อยู่เหรอวะ Nako. นั่งเล่นของมันนี่แหละ ดูอะไรอยู่วะ เฮ้ย Ay, เฮ้ย เชี่ย grabe. พี่ดูอะไรอ่ะ Nangingialam. ไอเล Len! มึงมีรสนิยมแบบนี้แล้วเหรอวะ ช่วงนี้ Sabi na ikakadilulo niya yan eh. แต่ว่า May ako tutuloy. เป็นตอบแทนแน่ๆเลย งั้น ไปแล้วนะ บาย เดี๋ยว Alam mo, pang-apat na halik na yan siguro. Oh my gosh. I cannot. Pero yun na nga, no, he needs to fulfill his promise. If ever na ma-break yun, magkakaproblema siya. Well, you know that life is, diba? What life is, diba? So, ganun talaga. Alam nyo guys, sa nakita din talaga natin dito. Kaya napansin natin yung pagkadilulo niya sa sa pit at saka sa tin. Excuse me, yung pit at saka tin, diba? Masyado siya nagdedululo dun sa part na yun eh. Kahit ang totoo, tin kan yan. Hindi yan pitin, oo. Diba? Oh, by the way, Highway. Sa ating pagpapatuloy ng kwento, nako, mas makikita pa natin ang iba pang mga moments ng Tin Can, kaya't simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. This is the second part. In 3, 2, and 1, let's play. Aha, aha, aha. Ako, ito na, mag-uusap na sila. เลเป็นสาววายอ่ะ สาววายที่ชอบผู้ชายจีบกันนะ ทำไม พี่อ่ะเหรอ เปล่า พี่ก็มีเพื่อนอย่างนี้อยู่อ่ะแค่ไม่คิดว่าน้องสาวพี่จะแอดวานซ์ขนาด พี่แคนเขาเรียกว่าเป็นการดูศิลปะผ่านเรือนร่างมนุษย์ต่างหาก True. แล้วก็อย่าบอกมาม่านะ ก็ได้ กลับห้องก่อนนะ เดี๋ยว อืม ในเมื่อพี่แคนรู้แล้วอ่ะ พี่แคนก็ต้องช่วยเลยอ่ะ ช่วยอะไรอีกอ่ะ ก็เรื่องพี่ติงกับพี่พีทอ่ะเลยอยากรู้เรื่องพวกพี่เขาอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่แคนก็จะต้องไปสืบมา แล้วก็คอยรายงานเลยตลอด 24 ชั่วโมงเลย โอเค เข้าใจ Naku, hindi mafulfill yan. ไม่ต่อ พี่แคนเรื่องแค่นี้ทำไมไม่เข้าใจ พี่ลืมไปหรือเปล่า
ว่าใครเป็นคนทำกับข้าวให้พี่กิน Nako, ถ้าเกิดวันหนึ่ง wala kang dinner pag เกิ uwi. ดผิดจากพริกก็จะเป็นสาบเนี้ย Hmm. จานข้าวพี่แคนจะอร่อยแค่ไหนนะ Huwag ka nga kumakain ako. นี่แหละพี่ก็จะต้องเอาใจช่วยคู่พี่พีชกับพี่ตีนเหมือนกัน แล้วก็ Ala, อย่าบอกมานะ ดีค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าพี่ตกลง พี่จะต้องคอยมารายงาน may mali kang kinausap. โอเคเข้าใจปะกลับห้อง Oh, talagang pang FBI ang datingan mo, friend. ขอบคุณค่ะ Wala, naging FBI ka tuloy. ไม่อยากจะบอกไอตินน่ะ ชอบพี่ชายแกต่างหาก Saan nagkamali ka ng binangga, Lay? อยากให้กูบอกฝันดีทุกคืนนะใช่ไหม ได้เอานี่ไปแล้วกูจะหงุดหงิดทำไมวะ แค่เลยเข้าใจผิดว่าไอตินจีบไอพีชแต่ช่างเถอะเพราะมึงไงตินทำให้กูหงุดหงิด ขอให้มึงฝันร้ายเพียงฝันร้ายแน่ Shoota! Yung pala yung sinend niya. คือว่าคืนนี้ฉันคงฝันดีต่างหาก Oh! Wala nang bang pag-ibig. Oh! Charot. Charot lang. ช่วงนี้ตินดูเปลี่ยนไปนะครับ ยังไงอ่ะ ก็ตินดูเขาถึงง่ายขึ้นนะครับ รู้ไหม ตินหมายถึงแคนเหรอครับ ได้ข่าวว่าแคนมีซ้อมบอลอาทิตย์หน้านะครับ แคนไลน์มาบอกว่าแคนเปลี่ยนเบอร์แล้วอะครับ ตินรู้ยังครับ นั่นไงครับ ตินเปลี่ยนไปจริงๆด้วย ตินไม่ต้องตอบเราก็ได้นะครับ แต่ว่าเราว่าต้องเป็นเพราะแคนแน่ๆเลย ถ้านายจะคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิด ฮัลโหลไอ้กู Diba? มึง Kilig รีบ yun กลับ eh. บ้านอยู่วะ เนี่ยกูอยู่สนามบอลแล้วเนี่ย กูไม่ได้เทเพราะกูไม่ได้นัด อะไรอ่ะ แต่กูเม้นบอกมึงแล้วนะเว้ยเนี่ยทำกูเสียเที่ยวอีกแล้วค่ารถก็เสีย แดดก็ร้อน เหงื่อเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย มึงเสียกูไม่เสียนี่ Tayop ka talaga, good. อ๋อจะเห็นตกของแม่มึง Ang dami niya sinabi. มาทำอะไรเนี่ยยังโง่ไปหน่อยเลยที่นี่มหาลัยฉันก็ต้องมาเรียนด่ากูโง่อยู่แล้วนะกูไม่ได้โง่แล้วหน่อย Anong class yan? ต้องเชื่อคนง่ายอ่ะห้ามด่ากูโง่นะเว้ยหน้าแหลมเป่าเกินหน่อยแค่เดินมาไกลแล้วแต่มันร้อนอ่ะไม่เกี่ยวกับมึงเลย Yun ay dadahilan niya yung init. พูดเหมือนไม่เชื่อกูเลยเราไปได้แล้วจะกลับบ้านเดี๋ยวไหนบอกจะบอกฝันดีกูว่าส่งมันคืนไงไอคลิปสยองขวัญอะไรของนายแน่นะทำไมอ่ะสนุกดีออกยิ่งเมื่อวาน Hindi kaya. โคตรน่ากลัวแบบดูแล้วตกใจเลยอ่ะชอบดูหนังเหรอ
แบบสยองขวัญน่ะแบบข้าวอัดคอแล้วเรียกกระชูดอ่ะ Ay, may mas nakakatakot dyan. ไม่ไปไม่มีทางว่าชวนไปห้องดูหนังส่วนตัวที่บ้านเท่าไหร่ห้องดูหนังส่วนตัวมีจอใหญ่ๆปะก็นั่งนุ่มๆมีขนม Ang dami mong tanong. Umuo ka na lang. มีแอร์ปะเย็นฟรีปะฟรีงั้นไป Mabilis siyang kausap pag libre. Alam ko na yan. ไปแล้วนะบาย เดี๋ยว Ay, namumula na naman siya. Nakikita na naman po natin ang mukha niyang namumula, papuntang namumutla. Oho. Sa ating... เรียนฉันหน่อยนะว่าอย่าทำอะไรนะในตอนที่มีเมีย Yan kasi. Halik ka ng halik eh. Nadimunyo ka. Halik ka ng halik. ไม่ใช่มึงแกมกูอะแกมก็แกมกูไม่ขอยาสักค Oo nga. ำไม่จำเป็นต้องขอถือมาจำแล้วกันแต่ละมี Yung interest na tinutukoy niya is love interest. Hashtag get to know. Charot. ทำไมกูรู้สึกตะกะจี้ปวดขี้วะ Ay! Kumakain ako! Huwag kang ano. ทำไมวะหน้าแดงหมดเลยเนี่ยกูจะหน้าแดงทำไมอ่ะขาไม่ขาวเลย Kinain ko. Hinimod ko. Ang daming... Alam mo, sabi nga nila, kahit anong gawin mo daw dyan sa mukha mo, yung kilig na hindi naman คุย nawawala. กับใครอ่ะจะรู้แทนใครวะถามอะไรอ่ะ Minsan, konsensya mo na kausap mo daw. Nalilimutan mo na sarili mo. Anak ko. Kasi Dal. Wow. Para may na-miss ako dyan sa ano na yan. Yung mga tao sa product na yan dito sa Pilipinas. ว่าแต่พี่เหอะพวกพี่แชมป์ไปไหนอ่ะ แชมป์อะนะโน่นทิ้งกูหายหัวไปไหนแล้วไม่รู้ทิ้งกูอยู่คนเดียวเนี่ยทำอะไรกันอะOkay. Ayun na nga. So, part 3 is waving. So, yun na nga. Kung napansin nga talaga na. Kung napapansin nyo, no? Yung kay, ano kanina? Sino nga ba yun? Yung pagiging BL fan. Ayun, doon na lang tayo pumasok. Doon sa pagiging BL fan ni ano kanina. Talagang malaking hamon ha. O, sabihin ko sa inyo, malaking hamon to para kay Kan. Di ba? Kasi may gusto na si Kan may gusto si Tin kay Kan eh. Di ba? Sa senaryong ito. And we ano yun ha? We're not pushing through its doubt talaga, di ba? Kasi nga nagkagusto nga si Tin kay Kan. Paano pa kay si Tin at saka si Pit, di ba? Kasi si Tin at saka si Pit magkaibigan lang naman yan. Di ba? So malaking hamon ito talaga, itong pinagawang challenge na ito, di ba? So by the way, Highway, pangatlong halik na to, pang-apat na nga na halik yung nangyari kanina, no, na paghalik o kay halik o kay bilis o kay bilis naman ang halik sa hangin, charot. Sa ere pala. Oo, di ba? Tapos nagrereklamo pa si Tin kanina, tama si Tin. Nagrereklamo si Tin na medyo maalat-alat yung kanyang pagkakahalik. Ikaw kasi halik ka ng halik. Di ba? Nadimunyo ka.
naging kasalanan patuloy ng pawis niya. Di kayo nagka-alat-alat. Simulan na natin ang ating part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play.มันเกิดปีแรก เราจะให้อะไรดี ให้ของแพงไปก็คงไม่รับ จะให้อะไรดี มันเกิดแฟนปีแรกของเราด้วยสิ You have to effort daw, sabi. Kasi ang tunay na nagmamahal, nag-e-effort yan. จะไม่ขอคว้าดาวที่แสนไกลจะไม่คว้ามาเก็บไว้ครองจะไม่ขอให้โลกหยุดหมุนไปจะไม่ย้อนเวลาให้คืนมาในจักรวาลแห่งนี้สิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอว่าฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้ตลอดไปขอฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าฉันไม่ยอม Uy, ang ganda nun. เป็นดังดาวฉันไม่ยอมจะหลงทางขอฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันไม่นานนิดหน่อยกอดฉันไม่นานกว่านี้ For you from me. ขอให้ใครเข้าใจจะไม่ขอสิ่งใดที่มีค่า Mabalik tayo dito sa kwento naman ni... Sino to? Ayan, kay Kan tayo. Hello, พี่โนพี่วันนี้พี่เทอมจะไปมองทำไมวะไปพี่ไปต้องรอแคมแป๊บนึงนะเพื่อของฟรีอ่ะแคมไม่พลาดอยู่แล้วรับรองไปก่อนตลาดไว้แน่นอน Gusto niya talaga sa libre eh. Hello เที่ยงนี้ไปกินข้าวกันไม่ Sabi ไป na. Si Tin ito กู eh. มีนัดกินข้าวกับพี่โนสุดเลิฟเขาจะเลี้ยงข้าวกูทำไมก็บอกไปแล้วไงว่าพี่เขาจะเลี้ยงข้าวกูไม่ได้ฟังเลยหรือไงจะไปกินที่ไหนตลาดในมออ่ะอ๋อคุณชายอย่างมึงคงไม่รู้หรอกว่ามอเราอ่ะจัดตลาดเล็กๆทุกวันศุกร์อ่ะรอหน้าตลาดเดี๋ยวไปหาไอ้ตินกูจะกินข้าวกับลูกพี่กูไอ้ติน Wala na, nag-hang up na. มึงเจอมาอีกแล้วเนี่ย Wala kang magagawa pag mahal ka niyan, lagi ka niyan nakakasama. Wala kang choice, friend. มึงเนธไทยไปไหนวะไม่เห็นมาพวกเราเลยไม่รู้อ่ะไปกับผัวมั้งหายหัวตลอดอยู่แต่กับผัวมาแล้วทีรอจนเหนื่อยเลยเนี่ย โนพี่ชาย อะไรของมึงเนี่ยฮะย้ำไม่ใครเอาขวดเหรอ ข้าวฟรี รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าจะเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปตลาดแล้วเนี่ยเลี้ยงเลยอะ เลี้ยงอะไรอ่ะ หมูปิ้งไงจะกินหมูปิ้งไม่เหรอเดี๋ยวกูเลี้ยง2 ไม้โอเคปะ 10 ไม้ Jumijis ka na naman. Alam mo, nagmamatako ka na naman. 30 baht. บอกว่าจะเลี้ยงนี่ไข่กูใหญ่เลยนะไอ้เวน ก็พี่บอกเองไม่ใช่เหรอจะเลี้ยงข้าวผมอ่ะ เฮ้ยเลิกเถียงกันเถอะกูหิวแล้วเนี่ย ผมไปกับพวกพี่ได้ที่ไหนอ่ะงั้นจะห่อเหี่ยวขนาดนี้เหรอ เอ้าสรุปคือมึงไม่ได้จะไปกับพวกกูเหรอโอ้ โอ้มา เสียเวลาแคนไปเว้ยแชมป์ O ano? ถ้าไม่ใช่ Sasama ka o sasama ka? พูดมึง นายจะทำไมฉัน Ay,
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มองผมมองขี้เลยเปล่าแล้วมองหน้ากูแล้วถอนหายใจอีกนี่กูอุตส่าห์รอเนี่ยงั้นกูไปกินข้าวพวกรุ่นพี่กูแล้วมาก็สายร้อนก็ร้อนท้องกูร้องโค้ข้างหมดแล้วเนี่ยใครว่าฉันมาสายช่างเหอะไปกินข้าวกันอยู่จนท้องร้องหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอะไรของมึงอีกกูหิวแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อน Siguro yung heat index nasa 48. วันนี้ล้างหน้ามาแล้วล้างแล้วเพราะว่ารสชาติเดียววันก่อนเยอะนะ So dinilaan mo? Niliteral mo naman. รู้สึกปกติเหมือนกดขี้วะ 20 บาทจ้า Raulo to niliteral talaga yung pagtikim. เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมึงมีแต่ร้านน่ากินน่ะกระเพาะปลาก็น่ากินไส้กรอกก็น่ากินไก่ก็น่ากินน่ะสามัยจ้าโคตรสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะนรกก็ดีไม่ว่าร้อนคนเยอะเหม็นอะไรวะมึงลองดมดิเนี่ย Hindi siya sanay sa amoy ng ano. Sa amoy ng ordinary. เจ๊ครับขอไก่3ครับตับ2แล้วก็น่อง2ครับเอาตูดด้วยไหมจ๊ะกินไม่เป็นนะได้ขายดีไหมฮะวันนี้ดีแต่ร้อนไปหน่อยอย่างเงี้ยมึงกูบอกเองแต่เจ๊ไม่มีทอนนะไม่ต้องทอนมึงคืนให้นะไม่ต้องรีบซื้อได้ไหมลองจะตายได้งั้นมึงตามไอ้คีลากรมาเดี๋ยวพาช้อปปิ้งเองมึงกระเพาะปลาโคตรน่ากินเลยอ่ะ Ang dami niyang binili. Lahat yung kakainin mo, no? เสร็จหรือยังกูลืมซื้อน้ำอ่ะซื้อน้ำแป๊บนึงนะ Ang dami niyong pinuntahan no, hindi ka pa pala nakabili ng inumin. โอ้ยแคนไหนบอกไม่มีตังค์ที่มึงกินคนเดียวมื้อเดียวหมดเลยเนี่ยเปล่าพี่นี่ของเพื่อนผมอ่ะก็แต่พี่พวกพี่แชมป์ไปไหนอ่ะแชมป์นะโน่นทิ้งกูหายหัวไปไหนแล้วไม่รู้ทิ้งกูอยู่คนเดียวเนี่ยอ้าวพี่โนโดนทิ้งเหรอพี่โนโดนทิ้งแย่จังเหงาป่ะพี่คนตีนกูจบยังครับผมว่าผมจะไปบอกคนในทีมฟุตบอลด้วยนะว่าพี่โนอ่ะเป็นกัปตันหมาหัวเน่า Ay, grabe. นี่เลยหัวเน่ามันก็ไม่ออกไอ้ลิงเผือกเดี๋ยวกระเพาะปลามันโหเรื่องของกระเพาะปลามึงดิฮะทำอะไรกันอ่ะข้าวกินไหมกินดิมึงซื้อมาต้องเยอะไม่กินได้ไงอ่ะจะกินก็รีบไปเร็วๆไม่ชอบคนชักช้าแคนเพื่อนมึงเป็นอะไรวะทำไมหน้ามันอย่างกับจะฆ่ากูเลยนะ Mukha siyang papatay. ก่อนนะเด็กอะไรวะโคตรน่ากลัวเลย Tamo? เฮ้ยเดินช้าหน่อยดิมึงเดี๋ยวกระเพาะปลาผมหมดเฮ้ยจะรีบเดินไปไหนวะ Diba? Mas matangkad na tuloy talaga si Kan. ขอโทษสงสัยกูแกล้งมึงมากไปหน่อยอ่ะก็เห็นมึงเหงื่อเยอะแล้วมันตลกดีอ่ะมาเดี๋ยวกูเช็ดหน้าให้ก็ได้มีผ้าเช็ดหน้าปะไม่มีหรอมึงอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ข้างซ้าย ซ้ายล้วงดีๆ ก็ดีแล้วเนี่ย นั่งก่อนมึง เชิญคุณชายตินสเต็ดนั่งครับผม At talaga palang may sabaw yun. Kita ko may lumutang na konti dun eh. เหนือคุณชายเอง เหงื่อผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Anong magagawa? Laging nakatulala kung malapit ka. ของกินเต็มมือนั้นนะอ๋อ เดี๋ยวมึงโมโหหิว กูมีที่แนะนำนะเว้ย ลมพัดเย็นสบายสงสัยมึงต้องชอบอ่ะ Kasi ang tunay na nagmamahal, kayang sakyan kahit anong trip mo. ดีแล้ว อยู่กูต้องอารมณ์ดีรู้เปล่า เพราะกูชอบคนอารมณ์ดี แล้วกูก็อารมณ์ดีแฮ่อ๋อ พี่โนนะ ใช่ พี่โนเป็นคนอารมณ์ดีนะมึง ถึงเขาจะชอบหงุดหงิดก็เถอะ ปากว่าลิงเผือกอย่างงู้นลิงเผือกอย่างนี้ แต่ก็ตามใจลิงเผือกอะแล้วกูเนี่ยก็จะซ้อมเต้นเป็นคนจริงเขากลางสนามตลกดีเวลาเห็นเขาว้าอะฉันชอบนาย กูรู้แล้ว นี่ไม่รู้ตัว รู้ตัวอะไรวะ มึงอย่าเว้นช่องไฟดิ แล้วปากอ่ะ อมพนำอะไรไว้ ไม่พูดต่ออ่ะ At saka alam niyang may gusto ko sa kanya. O, tapos? ฉันกำลังจีบไง กูรู้แล้ว แต่กูก็บอกมึงไปแล้วนะว่า กูไม่รู้ว่ากูจะโอเคกับมึงไหมอ่ะ เพราะฉันชอบนาย ฉันเลยไม่อยากให้นายอยู่ใกล้ผู้ชาย Ay, bakod naman. นายอยากให้ฉันลงดี Ako. Makakalima na yun. เดี๋ยวก็จูบเดี๋ยวก็หอม ผลก่อนหนูก็มือถือแรกจูบ ผลก่อนก็ขนมแรกหอม จูบอะไรนักหนาวะ มีสัตว์มาแก Grabe siya sa kissing monster. แต่ถ้ากูจูบแล้วอ่ะ มึงต้องไม่ชักสีหน้าใส่กูนะ งั้น แบบนี้ไม่ได้เรียกจูบ ก็ปากชนปากเหมือนกันน่ะ จูบแล้ว Ang gusto niya nga kasi, pag hahalik siya kasi gusto niya may padila. Alam mo na. Oh my gosh, I cannot. Di ba init na init ka? วันนี้เล่นฉันจะแตกเลยนะแต่ถ้าไม่ใช่นายฉันคงด่าแล้ว โหลไอ้นิกบ้านมึงจะว่างเมื่อไหร่วะ Uh-oh. ไม่ดิกูหมายถึงว่าพ่อแม่มึงจะไม่อยู่อีกเมื่อไหร่วะ กูจะผลิตสิถ้ามึงอยากได้อะไรมึงบอกกูเลยนะ แต่พี่มึงนะต้องเป็นของกูบาย May gusto siya kay Tekno. Happy
birthday to I A มึงรู้ไหมมึงคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยนะเว้ย Alam niyo, may napansin lang ako, no? May napansin lang ako all throughout this long run, no? Kasi actually sa first 3, hindi natin nakita si A. Tama, no? Hindi natin nakita si A dito sa first 3. Kasi it has to be parang the majority of the story na nakita natin was more of tin can. 'Di ba? Pero itong part na ito pa lang natin makikita dito si Pete at saka si A na magkasama. By the way, Highway, alam nyo, ganyan mag-effort. Ngayon lang natin, ito yung parang parang ngayong starting point, no, na ganito pala talaga mag-effort tong taong to. We never knew, di ba? We never know kung paano mag-effort yung taong yun. Pero ang rest assured dito, nag-effort siya, pero minsan naiinip din siya. Kasi lahat naman talaga tayo nakikita natin na pag nag-e-effort talaga tayo towards those matters, no? Katulad nung ginawa ni Tin kay Can, 'di ba, na inilibre na ng ganito. Ang kapalit pa talagang halik, ha? Oo. Pero alam niyo yun, guys, grabe lang din talaga to kasi ewan ko ba, kaiba yung feeling nitong part number 3 diba? Kasi it is still more of a tin can talaga. Pero dito sa part 4 na ating sabay-sabay na masasaksihan, ano nga ba ang magiging kwento sa pagitan ni A at ni Pete in 3, 2, and 1, let's play.มีอะไรวะ ครับคืนนี้อยู่คุยกับเราก่อนนะ มึงเป็นอะไรไปเนี่ย ก็แค่อยากคุยกับนะครับ เอาไว้วันอื่นได้ป่าวะพรุ่งนี้กูต้องไปช่วยพี่กูทำธุระอีกอะ ชั่วโมงนึงนะครับ ไอพีททำไมวันนี้มึงดื้อแบบนี้วะ เราดื้อเหรอครับ Talaga ba? ก็แค่อยากบอกคนแรกนี่เราดื้อมากเลยเหรอครับเราขอโทษที่รบกวนนะครับนอนเถอะฝันดีครับ Nako, patay ka. Sinabihan mo kasing unreasonable Yan, suyo ka tuloy. ปิดเครื่องอีก Lana, tampo na yan. Tampo yarn. นี่เจ้าแม่เตรียมของใส่บาตรไว้ให้เราแล้วนะ ตักบาตรอะไรแม่ เอ้าดูทำหน้าเข้า โอ้เจ้าโอ๋มันพูดไว้นี่ไม่มีผิดเลยนะเฮ้ยลูกชายแม่ลืมวันลืมคืนไปซะหมดแล้วนี่ถ้าเป็นบอลนัดสำคัญนี่ไม่น่าจะพลาดนะเนี่ยเราน่ะวันอะไรลืมวันสำคัญของตัวเองไปได้ วันสำคัญพรุ่งนี้วันอะไรแม่ ก็วันที่แม่น่ะแบ่งท้องแกออกมาลืมตาดูโลกนี่ไง เอาให้ละเอียดนะ A birthday ก็วันที่แม่ยังสวยพริ้งเลย แล้วก็อุ้มท้องโตๆเนี่ยไปโรงพยาบาลแหกปากลั่นโรงพยาบาลลั่นห้องคลอด โดยที่มีพ่อแกเนี่ยจับมือเอาไว้ กว่าแกจะคลอดออกมาได้เนี่ย เหี้ยเอ้ย Happy birthday nga. ข่าวแม่ด่าผมเองนี่แหละขอบคุณที่เตรียมของมาตักบาตรให้ งั้นแม่ไปนอนแล้วนะอย่าลืมตื่นล่ะ Hindi ngayon alam mo na birthday mo. ลืมแม่งตั้งวันเกิดแม่ง Alam mo, sabi nga nila, ganyan daw pag sobrang busy. Ako nga kahit birthday ko, may ginagawa pa rin ako Pero at least alam ko yung date ko. Alam ko yung date ng birthday ko, I mean.กูได้ง้อก่อนดิ Wala, tulog na siya. พีทไม่พีท Alorte. ให้กูง้อเลยวะ
Yan kasi, masyado ka naging miserable sa mga pinagagawa mo. Yan tuloy.มีอะไรไว้กูเห็นมึงพยายามจะโทรหาใครมาสักพักแล้วนะเปล่าไม่มีอะไรพี่สับปอนAno? Ayan, gusto niya gusto niya manggulo. Oh my gosh. Mongอะไรวะพี่ไอ้นี่ถ้ามึงไม่ใช่น้องกูเนี่ยนะกูคิดว่ามึงหาเรื่องกูอยู่นะเนี่ยพี่โอ๋ผมขออะไรอย่างได้ไหมเฮ้ยได้สิน้องรักช่วงนี้พี่ชายเองอารมณ์ดีเว้ยลูกกำลังน่ารักมีอะไรจัดให้ว่าไงขอยืมรถไปมองหน่อยดิเฮ้ยตอนนี้เหรอใช่เมื่อคืนนี่แม่เขาอุตส่าห์ยอมปิดร้านเลยนะแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยน้องยิ้มเขาอุตส่าห์ซ้อมร้องเพลงให้มึงเลยนะเว้ยถ้าไม่อยู่เนี่ยไม่ยอมนะช่างแม่งพี่Baka si Pete ang pinag-uusapan dyan sa pangyayari niya. Excuse me.สวัสดีครับปอนทำเสร็จแล้วอะครับแต่ยังไม่ได้ให้เลยอะครับปอนคือเรายังไม่ได้เจอเออะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอเอเมื่อไหร่ด้วยไปได้เหรอครับอยากสิครับอยากให้เอมากๆเลยนะครับได้ครับปอนขอบคุณมากนะครับTalagang pupunta siya sa location sa lugar ni A. O di ba? Hindi pa rin makasagot, di ba? Alam mo, kahit abutin ka dyan ng hating gabi,ฟังกูก่อนนะเมื่อคืนกูขอโทษอ่ะกูลืมวันเกิดตัวเองอ่ะกูไม่อยากจะไปหามึงนะเว้ยเรารู้ครับเราต่างหากที่ต้องขอโทษที่เรางี่เง่าอยากเจอมากขนาดนั้นไม่มึงไม่ได้งี่เง่าเลยถ้าเราบอกอะไรอย่างนึงสัญญาได้ไหมครับว่าจะไม่โกรธเรากูไม่โกรธงั้นออกมาแนวต้านครับ Go to the downstairs and open the door. ฮิตไม่โกรธเราใช่ไหมครับที่เรามาหาที่บ้านแบบนี้เข้ามาก่อนเลยครับเอ้าพีทมาไงเนี่ยสวัสดีครับพี่โอพอดีพีทแวะเอาของขวัญมาให้อะครับ
เหรอไหนๆก็มาแล้วเนี่ยแถมเอาของขวัญมาให้น้องพี่อีกปาร์ตี้ด้วยกันก่อนดิ ห้ามกลับกูไม่ให้กลับ แต่ว่าเราไม่มีแต่ เฮ้ยโอ้โหนี่กับเพื่อนกับฝูงยังโหดขนาดนี้เลยวะAt hindi niya friend yan. Sarap. ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยอยู่ปาร์ตี้ด้วยกันก่อนนะน้องยิ้มก็อยากเจองั้นผมรบกวนด้วยครับ Excuse me. Lakas yung dighay ko. Birthday, happy birthday. Sintonado dun sa second area. Happy.แค่ไม่ได้เดี๋ยวแล้วอะไรกันวันเกิดอาเอก็ต้องให้อาเอหอมสิ นั่นคือไม่ให้ เอาไม่ให้เหรอก่อนแก้มลุกช้ำหมดพี่เอาดีกว่าพี่เล่นตัวดีนักต้องเอาให้ช้ำโอ้ไม่ทีนึงเหรอมาพี่ช่วยด้วยยิ่งไกลกับเธอเท่าไรยิ่งเจอกับ Ngayon, shipper ngayon yung bata. Ha? Kagaling nung bata, naging shipper. Woo! Shipper yung bata. ตัวเองไม่ยอมให้โดนหอมจะให้อาทิตย์โดนแทนเหรอคะเนี่ยมันยังไงคะจริงนี่อะไรมาลูกไหมพี่นิดนี่ก็มืดแล้วว่าคืนนี้ค้างที่นี่ดีกว่าเนาะขับรถกลับบ้านดึกๆอันตรายจริงด้วยค้างที่นี่สิจะว่าไปเจ้าเอไม่เคยพาเพื่อนมานอนที่นี่เลยนะนี่คืนนี้อาทิตย์จะนอนบ้านเราดีไหมคะนอนด้วยหนูยิ้มนอนด้วย เอาละสิแย่แล้วปฏิเสธญาติเขาล่ะนอนที่นี่แล้วกันนะHashtag wala ka ng choice. คืนนี้ขอนอนได้คืนหนึ่งนะครับมาทุกคนกินดีกว่านะอย่านอนนะหนูอยากกินอะไรคะชอบแก้มมากกว่าแก้มหลานด้วยคุณแม่ทานอะไรดีครับ Kinikilig siya. Wala na, iba na yung gusto niya talaga. Yung hindi na yung chick nung kanyang nung kanyang pamangkin. Chick mo na tuloy. Gusto niya na yung yung fish niya ng pamangkin niya. Ay hindi, ayaw na niya yung fish niya ng pamangkin niya. Kasi daw, palibasa bata, di ba? So, pag bata pa daw, soft pa daw yung balat niya. Eh, yung kanya, mukhang bata. Grabe, ganong kalambot yung kanyangแล้วเหรอครับเอก Ay, wag ka nga daw maingay. เดี๋ยวพวกหลานกูไปคืนพ่อแม่มันก่อนทำไมเอ๊ไม่ให้น้องยิ้มนอนที่นี่อะครับไม่อะผมไม่อยากให้หลานกูตื่นมาเห็นภาพที่เด็กไม่ควรดูAy,เป็นไรของมึงวะเอ๊ครับบทมึงจะขี้อ้อนเนี่ยก็ขี้อ้อนกว่าหลานกูอย่างนี้เลยOo nga, no? ไงวะอ๋อ
เราว่าเราทำตัวน่ารำคาญนะครับ ทำไมมึงคิดแบบนั้นอ่ะ ก็เราชอบน้อยใจอะครับ แล้วเราก็โลภด้วย เมื่อก่อนนะแค่เราได้ยินเสียงเอเราก็ดีใจแล้วก็ ถ้าเราเห็นเอนะเราก็ยิ้มไปทั้งวันเลย แต่เดี๋ยวนี้แค่เอนอนเร็ว เอไม่มาหาเราก็น้อยใจแล้วก็คิดมาก เราไม่อยากทำตัวน่ารำคาญเลยอะครับ เอ ดีสักทีหนึ่งตราบใดที่มึงคิดถึงกูอ่ะกูไม่เคยรำคาญ Ganun pa siguro. Hindi ko nakita วัน yun ไหน eh. อะมึงไม่นึกถึงเรื่องคนอื่นเมื่อไหร่อะหงุดหงิดหน้าดูกูเองอะก็ต้องขอโทษมึงด้วยอะที่กูลืมวันเกิดตัวเองทำให้มึงงอนทำให้มึงน้อยใจกูขอโทษนะเว้ยยกโทษให้กูนะ เรามีของขวัญให้เอด้วยนะครับ กูบอกไงว่าไม่ต้องซื้อให้กู เราไม่ได้ซื้ออะครับ เราทำเอง เราตั้งใจทำให้เออะครับ ไม่รู้ว่าเอจะชอบไหม นี่มึงทำเองเลยเหรอวะ ครับ เราทำเอง Kasi nga, di ba, ayaw mo ng regalo na may pera, di ba? So, เรา yan. ให้ร้านสลักแผ่นเหล็กให้อะครับ ไม่รู้ว่าเอชอบหรือเปล่าอะครับ At least siya, nag-effort siya. O, di ba? เอ ขอบคุณนะ กูจะดูแลให้ดีที่สุด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับเอ มึงรู้ไหม มึงคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยนะเว้ย ขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปขอฉันขอเพียงเธอคงเพียงเท่านั้นเธอเป็นดวงฟ้าของฉันในยามฉันมอง Oo na lang. Nangiinggit ba kayo? Kasi ako nung dati, wala nang, walang preview. Walang preview. Ako nga dati, binati ako, tapos, alam mo na, hindi ako mag-talk. So, walang preview. Walang preview. Nako, surprisingly guys, we just need to end this night by saying na dito sa storyang ito, pinaramdam sa atin na minsan talaga nakakalimot tayo sa araw kung kailan nga ba talaga natin ipinagdiriwang no, yung mga ganong klase ng mga kaarawan. Ang masaklap lang talaga dito yung pinagalitan ni AC Pete for something eh. Di ba yung parang misunderstanding doon, hindi daw niya maintindihan or something like that. Di ba? Pero kung tutuusin, it was A's problem eh. Problema ni A. Di ba na nakalimutan niya yung birthday niya and everything. And yun, alam niyo yun guys. Pero mahalagang paalala lamang po na kahit anong mangyari, wag natin kakalimutan yung mga birthday natin. Oo, kasi ang dami-daming mga taong gustong bumati sa birthday natin pero hindi natin alam na birthday natin. Di ba may mga ganun tao? Ako nga, even yung birthday ko, honestly, gusto kong kalimutan yung araw na yun pero may bumabati talaga. Pero sabi ko, well,
it is ano 'di ba? Parang it is Lord's gift, 'di ba, para sa atin yung nakakapag-birthday pa tayo, yung nakakapag-celebrate pa tayo ng birthday natin with the family or with friends. It was the greatest gift, or it is not just a gift, it is also a blessing. 'Di ba? Kaya kada birthday nyo guys, isipin nyo that it is always a God's blessing. 'Di ba? Kasi after this day, kunwari kung ngayon ang birthday nyo, after today, 'di ba? Hindi natin alam 'di ba? After today, hindi natin alam if ano pa bang blessing ang ibubuhos sa atin ni Lord, 'di ba? So 'yun. So by the way, Highway, dito na natin tapusin ang ating mga kaganapan dito sa episode nito. Walang pinakitang preview sa EP14 kaya't malapit nang mag-finale. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. And guys, maraming salamat po. Finale na. This is me, nothing else Bida. This is my commentary. This is my own opinion. And this is my own reaction. This is me, nothing else. Bida, keep safe. Have a great day. And always remember to stay happy, to stay strong, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nothing Else Bida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!